นี่คือสิวหัวขาวธรรมดาแต่นี่คือสิวผดทั้งสองหน้าตาคล้ายกันจนแยกไม่ออกแต่การรักษาเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมตั้งแต่อิงเริ่มทำช่องนี้มาเนี่ยคำถามหนึ่งที่อิงได้บ่อยมากเลยนะครับก็คือสิวผดรักษายังไงเป็นหัวข้อหนึ่งที่มีข้อมูลกระจัดกระจายอยู่ทั่วเน็ตเลยนะครับแต่ว่าอิงบอกได้เลยว่าวิธีการรักษาเนี่ยควรเริ่มจากการวินิจฉัยให้ถูกก่อนว่าเรามีสิวผดจริงหรือไม่เพราะว่าหน้าตาของสิวผดเนี่ยมันคล้ายกับสิวธรรมดามากเลยและการรักษาสิวผดด้วยรูทีนสิวธรรมดาหรือว่าในทางกลับกันเนี่ยการรักษาสิวธรรมดาด้วยรูทีนสิวผดอาจจะทำให้ปัญหาแย่ลงได้อย่างมากเลยอิงเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเริ่มสงสัยกันแล้วนะครับว่าตกลงฉันมีสิวแบบไหนกันแน่นี่เป็นเหตุผลที่รูทีนรักษาสิวของฉันมันไม่ได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยอิงจะมาสรุปความแตกต่างระหว่างสิวผดกับสิวธรรมดาให้แบบเข้าใจง่ายสุดๆเลยเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีความรู้เบื้องต้นไปช่วยตัดสินใจว่าควรปรับเปลี่ยนรูทีนหรือเปล่าแล้วก็ควรพบหมอเพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติมหรือไม่แล้วอิงก็จะมาชี้เป้าส่วนผสมที่ควรระวังกับไอเทมเด็ดๆรักษาสิวผดในงบประหยัดพร้อมกับสาธิตรูทีนให้ดูด้วยนะครับวิดีโอนี้ก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์โดยแบรนด์ไหนนะครับแล้วอิงแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเตรียมสมุดจดไว้ให้พร้อมเลยแล้วไปดูกันขั้นตอนแรกเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเจ้าสิวผดแบบเร็วๆกันก่อนดีกว่าอิงก็ได้ปรึกษาคุณหมอแล้วก็เภสัชหลายคนนะครับก่อนที่จะมาทำวิดีโอนี้แล้วทุกคนเห็นตรงกันว่าสิวผดเนี่ยมันมีหลากหลายความหมายในมุมมองของคนไทยสิวผดแบบที่เรียกว่าของแท้นะครับตามต้นตำรับของตำราผิวหนังเนี่ยเราเรียกว่า acne estabilis หรือว่า Mallorca acne หรือว่า sun acne นะครับเป็นธรรมดาของวงการแพทย์ที่จะมีร้อยชื่อสำหรับ1อาการนะครับสิวประเภทนี้เนี่ยเขาจะมีแสงแดดเป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้เกิดตุ่มเล็กๆแดงๆนะครับแล้วก็ใสๆแต่ว่ามันเป็นอาการที่หายากนะครับแล้วก็พบได้ในประชากรแค่ประมาณ 1-2% เท่านั้นและในผู้หญิงอายุ 25-40 ปีเป็นหลักเพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้อิงจะไม่ได้พูดถึงสิวผดประเภทนี้เป็นหลักนะครับแต่ว่าอิงจะพูดถึงสิวผดอีกแบบหนึ่งที่หมอผิวหนังพบบ่อยมากโดยเฉพาะในเมืองไทยและเป็นตัวที่มีความสนใจเยอะมากนะครับในประเทศแถบร้อนอย่างเช่นฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ชื่อจริงๆของเขาคือ Malassezia folliculitis หรือว่า Pityrisporum folliculitis นะครับหรือว่าชื่อที่ชาวเน็ตชอบเรียกเนี่ยก็คือ fungal acne fungal acne ต่างจากสิวธรรมดายังไงสิวธรรมดาที่พวกเราคุ้นเคยกันเนี่ยจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งอิงก็เคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วในวิดีโอเก่าๆแต่ fungal acne มันพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ใช่สิวเลยด้วยซ้ำมันเกิดจากฟังกัสหรือว่าเชื้อราที่เรียกว่า Malassezia อย่างเช่นตัว Malassezia furfur ทำไมนึกถึงชื่อหมาเลยเป็นเชื้อราที่พวกเรามีบนผิวโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นเวลาที่ตัว Malassezia เนี่ยมันเกิดความตะกะนะครับแล้วก็กินเยอะจนตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็กลายเป็นการอักเสบในรูขุมขนที่นำไปสู่เม็ดผดเป็นผื่นนะครับสาเหตุของ fungal acne คืออะไรอย่างแรกคือการผลิตซีบัมหรือว่าไขมันบนผิวที่มากเกินไปคุณ Malassezia เขาเป็นเชื้อราที่ lipophilic หรือว่าชอบน้ำมันแปลว่าเมนูโปรดของเขาที่กินได้3มื้อต่อวันเลยเนี่ยก็คือไก่ทอดบอนชอนนะครับไม่ใช่นั่นคืออิงมันคือซีบัมหรือว่าความมันบนผิวของเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นคนที่มีผิวมันเนี่ยจะเสี่ยงต่อการมี fungal acne มากอย่างที่2คือสภาพอากาศที่ร้อนชื้นการเหงื่อออกเยอะนะครับแล้วก็การใส่เสื้อผ้าที่รัดอย่างที่3ก็คือการใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมที่อาจจะเป็นอาหารชั้นยอดให้แก่ตัว Malassezia ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างทีนี้เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าคุณมี fungal acne หรือไม่การเก็บแซมเปิลของเซลล์ผิวหนังเราแล้วก็ส่องกล้องที่คลินิกเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่า KOH preparation นะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะว่าหน้าตามันคล้ายกับสิวธรรมดามากเลยนะครับหมอผิวหนังบางคนยังบอกอิงเลยว่า
มองด้วยตาเปล่าเนี่ยบางครั้งแยกไม่ออกเลยด้วยแต่เพื่อเป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวอิงจะลองถามคำถามบางอันดูนะครับแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยลองตอบในใจดู 1. คุณมีเม็ดผดที่คันๆนะครับแล้วก็เหมือนจะไม่มีหัวหรือไม่ 2. มันเป็นเม็ดขนาดเท่ากันแล้วก็ขึ้นเป็นผื่นโดยเฉพาะบริเวณที่โซนหน้าอกหลังแล้วก็ไหล่หรือไม่ 3. คุณพยายามใช้ยารักษาสิวทั่วไปอย่างเช่นเบนโซเพอรอกไซด์มาหลายเดือนแล้วโดยที่ไม่เห็นผลหรือไม่ และ 4. คุณเป็นคนผิวมันที่อาศัยอยู่ในประเทศแถบร้อนแล้วก็เหงื่อออกเยอะหรือเปล่าถ้าเกิดคุณตอบใช่สำหรับทุกข้อเนี่ยคุณอาจจะมี fungal acne นะครับแล้วก็ควรปรึกษาคุณหมอเพื่อวินิจฉัยเพิ่มเติมโอเคตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเริ่มกังวลแล้วนะครับว่าแล้วถ้างั้นเนี่ยเราจะรักษามันยังไงแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มรักษาเนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนว่าเราใช้สกินแคร์อะไรที่อาจเป็นอาหารให้ตัวเชื้อรา Malassezia อยู่หรือเปล่าสิ่งที่ควรเลี่ยงไว้ก่อนเลยนะครับก็คือ oil หรือว่าน้ำมันพืชธรรมชาติทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น safflower sunflower rosehip หรือว่า coconut oil แล้วก็อื่นๆด้วยการใช้มันเนี่ยเหมือนเป็นการวางขนมไว้หน้าน้องหมานะครับแล้วบอกมันว่าอยากกินหมาบ้านอิงบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งอย่าลืมว่าออยล์พวกนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในผลิตภัณฑ์อย่างเช่น moisturizer หรือว่ากันแดดนะครับหรือว่าเซรั่มต่างๆก็ได้เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมพลิกหลังกล่องดูดีๆด้วยนะครับทีนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมก่อเนื้อในสกินแคร์ต่างๆนะครับเป็นร้อยพันอย่างเลยที่มีงานวิจัยชี้ว่าอาจจะเป็นอาหารให้ตัว Malassezia ได้ยกตัวอย่างเช่น fatty acids esters polysorbates fatty alcohols นะครับไปจนถึงพวก active เสริมชั้นผิวอย่างเช่น squalane ceramide นะครับแล้วก็คอเลสเตอรอล ซึ่งเราก็สามารถใช้เว็บไซต์อย่างเช่น Folliculitis Scout นะครับหรือว่า Skin Charisma เพื่อช่วยเราดูว่า Skin Care เนี่ยมันมีส่วนผสมพวกนี้อยู่ในนั้นหรือเปล่ามันก็อาจจะมีประโยชน์ณจุดหนึ่งนะครับแต่แล้วอันนี้คือแต่ขนาดใหญ่เท่าบ้านนะครับเอาจริงๆเลยเนี่ย1งานวิจัยที่ชี้ว่าส่วนผสมพวกนี้อาจจะเป็นอาหารของ Malassezia เนี่ยซึ่งก็เป็นวิจัยที่เว็บไซต์พวกนี้ใช้เพื่ออ้างอิงนะครับอิงคิดว่าเป็นวิจัยที่คุณภาพค่อนข้างต่ำเพราะว่าไม่ได้ทำบนผิวมนุษย์จริงเราไม่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดว่าสกินแคร์1ตัวที่มีส่วนผสมพวกนี้อยู่เนี่ยมันจะทำให้ปัญหา Malassezia แย่ลงจริงหรือเปล่า 2. บอกได้เลยว่าประมาณ 99.9% ของสกินแคร์ทั้งหมดในตลาดมีส่วนผสมพวกนี้อยู่อิงเลยคิดว่าเราเอาเวลาไปรีบหาส่วนผสมเพื่อมารักษาตัว Malassezia ให้จบไปเลยดีกว่ามานั่งปวดหัวคัดส่วนผสมทีละตัวนะครับว่าอันนี้โอเคไหมหรือไม่โอเคซึ่งมันอ้างอิงมาจากงานวิจัยที่ไม่ได้น่าเชื่อถือมากตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยถ้างั้นเนี่ยเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามีส่วนผสมแล้วก็สกินแคร์อะไรที่อิงแนะนำเพื่อรักษา Malassezia ได้บ้างอย่างแรกคือ Zinc Pyrithian นะครับเป็นส่วนผสมที่ใช้ในการแพทย์เพื่อรักษา Malassezia มานานแล้วเป็นส่วนผสมที่หาได้ในแชมพูขจัดรังแคนะครับเพราะว่ารังแคก็เกิดจาก Malassezia เช่นกันและแบรนด์ที่ชูส่วนผสมนี้เก่งที่สุดก็คือ Head and Shoulders นะครับตัวนี้ราคาแค่149 บาทเองใช่แล้วครับวิดีโออาทิตย์ที่แล้วอิงเพิ่งบอกเองว่าอะไรที่ไม่ได้ทำมาสำหรับหน้าก็อย่าใช้บนหน้าแต่อาทิตย์นี้มาบอกว่าให้ใช้แชมพูล้างหน้าเนี่ยนะ What the truth แต่นี่เป็นเทคนิคที่หมอผิวหนังเขาแนะนำจริงๆนะครับว่าเห็นผลจริงแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยเพียงแค่ทิ้งไว้บนบริเวณที่มีปัญหาประมาณ5นาทีแล้วก็ล้างออกเท่านั้นเองแน่นอนก็มีข้อควรระวังอยู่นะครับแชมพูเนี่ยอย่างแรกเลยมีสารทำความสะอาดที่ค่อนข้างรุนแรงไม่เหมาะสำหรับใครที่มีเกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงนะครับและ 2. ใครที่แพ้น้ำหอมก็ควรระวังเป็นอย่างยิ่งนี่คือเหตุผลที่อิงอยากให้ทุกคนไปหาหมอเพื่อวินิจฉัยให้แน่ชัดก่อนนะครับว่ามี fungal acne จริงๆหรือเปล่าไม่งั้นคุณอาจเผลอใช้แชมพูรักษาสิวธรรมดานะครับซึ่งส่วนผสมต่อไปที่ดีมากๆเลยสำหรับการรักษา Malassezia เนี่ยก็คือ salicylic acid หรือว่ากรด BHA นั่นเองเพราะอย่าลืมว่า Malassezia เกิดจากความมันในรูขุมขนที่มากเกินไปแล้วกรด salicylic acid เนี่ยทำมาเพื่อขจัดความมันในรูขุมขนโดยเฉพาะเลย Skin Care ตัวหนึ่งที่คงไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับก็คือตัว Paula's Choice DHA 2% Liquid Exfoliant ราคา 1,155 บาทเพราะว่าเป็น Skin Care ตัวแรกที่ทำให้อิงเชื่อแล้วก็ศรัทธาในอำนาจของส่วนผสมนี้อิงใช้มาตั้งแต่มหาลัยตอนที่มันยังเป็นขวดรุ่นเก่าอยู่เลยเพราะรู้สึกว่ามันช่วยคุมความมันแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนแบบข้ามคืนได้เลยนะครับแล้วส่วนผสมเขามันเรียบง่ายมากเลยนะครับมีอยู่แค่8ตัวเองแล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะครับไม่เว่นเวอเลย เป็นหนึ่งในสกินแคร์โปรดของอิงตลอดกาลเลยนะครับถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่อิงพูดถึงในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับอิงก็จะได้ค่าขนมเล็กน้อยถ้าเกิดคุณซื้อผ่านลิงก์พวกนั้นแต่ว่าก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันเลยนะครับอิงใส่ไว้เพื่อความสะดวกซื้อ
ซื้อของคุณด้วยอีกตัวหนึ่งที่ราคาเบาหน่อยนะครับแล้วก็ที่อิงเพิ่งเริ่มใช้เลยเนี่ยก็คือของ Boots ตัว Salicylic Acid Serum ราคาแค่199 บาทเท่านั้นไลน์อันนี้ของ Boots เนี่ยทำมาสำหรับคนไทยที่หาซื้อ The Ordinary ของแท้ยากจริงๆเลยนะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาราคาความเรียบง่ายแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับของ The Ordinary มากๆเลยและตัวนี้ก็มีส่วนผสมดีๆอื่นๆนะครับอย่างเช่น Allantoin Bisabolol แล้วก็ Aloe Vera Leaf Juice นะครับที่จะช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วยแล้วก็ส่วนผสมน้อยไม่มีน้ำหอมเช่นกันนะครับข้อเสียอย่างเดียวเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ระบุมาว่าใส่ Salicylic Acid มากี่เปอร์เซ็นต์แต่ส่วนตัวเองใช้แล้วก็เห็นผลในด้านผิวที่เรียบเนียนขึ้นนะครับส่วนผสมต่อไปก็คือน้ำผึ้งนะครับเป็นส่วนผสมที่มีฤทธิ์การฆ่าเชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียที่ยอดเยี่ยมมากๆที่น่าสนใจก็คือเป็นส่วนผสมสกินแคร์ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์มีหลักฐานของคนโบราณประมาณ 6,500 ถึง 7,000 ปีก่อนที่ใช้น้ำผึ้งเป็นไอครีมด้วยนะครับใครจะไปรู้อาจจะเป็นไอเทมเด็ดที่แนะนำโดย Beauty Blogger สมัยนั้นก็ได้เป็นพลิกหลังไหนะครับไม่ใช่พลิกหลังกล่อง ตัวที่แนะนำได้เนี่ยก็คือ COSRX Propolis Synergy Toner ราคา590 บาทนะครับตัวนี้มีทั้ง Propolis Extract ซึ่งก็คือผิวของรังผึ้งนะครับแล้วก็ยังมี Honey Extract เพิ่มมาอีกด้วยตัวนี้เนี่ยอิงชอบเนื้อของเขามากเลยนะครับมันจะออกมาหนึบๆเล็กน้อยนะครับแล้วก็รู้สึกชุ่มชื้นแบบอร่อยผิวมากแล้วก็ส่วนผสมน้อยไม่มีน้ำหอมเช่นกันนะครับเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายอีกส่วนผสมหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือ Sulfur มีวิจัยที่ชี้ว่าเวลาที่เราทา Sulfur ลงไปบนผิวเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Pentathionic Acid นะครับซึ่งเป็นตัวที่ท็อกซิกต่อเชื้อราอย่างเช่น Malassezia ส่วนตัวเนี่ยอิงจะหาสกินแคร์ที่ชูส่วนผสม Sulfur ดีๆไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า Sulfur เนี่ยมันมีกลิ่นเอกลักษณ์เหมือนไข่เน่าของมันแต่ตัวหนึ่งที่อิงเคยลองมาก่อนนะครับก็คือตัว Mitsumi Sulfur Acne Clay ราคาแค่49 บาทเองตัวนี้เขาใช้ Sulfur 3% นะครับซึ่งก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีงานวิจัยรองรับอยู่แต่ว่าเขาก็มีกลิ่นแบบไข่เน่าจริงๆนะเขามาเป็นมาสก์นะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมของคาลินหรือว่าโคลนที่จะช่วยดูดซับความมันแบบชั่วคราวได้ดีมากๆแต่เขาบอกว่าให้ทาทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วค่อยล้างออกตอนเช้านะครับซึ่งส่วนตัวเองคิดว่ามันแห้งเกินไปมากๆเลยอิงจะทาแค่ประมาณ30 นาทีแล้วก็ล้างออกแล้วก็รีบตามด้วยมอยส์เจอไรเซอร์นะครับเอาละครับเช่นเคยเนี่ยเดี๋ยวอิงจะลองสาธิตรูทีนด้วยส่วนผสมต่างๆให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยพอมีไอเดียว่าจะนำไปปรับใช้ให้กับผิวตัวเองยังไงไอเดียหลักๆเนี่ยก็คือการลดขั้นตอนให้ได้มากที่สุดเพราะว่าสกินแคร์ยิ่งเยอะก็ยิ่งเสี่ยงที่จะมีส่วนผสมที่อาจเป็นอาหารให้กับตัวMalasseziaได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่ตัวที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นในช่วงเช้าถ้าเกิดคุณหน้ามันมากๆก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าได้นะครับหรือว่าไม่ล้างก็ไม่เป็นไรเช่นกันหลังจากนั้นให้ตามด้วย moisturizer นะครับอิงแนะนำว่าให้เลือกอะไรที่เป็นเนื้อเจลหรือว่าที่เขียนว่า oil free นะครับแล้วก็ไม่มีน้ำมันพืชเน้นเป็นพวกครีมที่มีเนื้อเจลเบาๆแล้วก็เหมาะสำหรับคนผิวมันเป็นหลักนะครับเอาจริงๆเนี่ยมันมีตัวเลือกในตลาดอยู่เยอะมากนะครับแต่ว่าตัวที่ใช้อยู่ช่วงนี้ก็คือของสีจันนะครับตัว Skin Moisture Burst Gel Cream เขามีสารสกัดจากใบบัวบกที่ช่วยลดอาการอักเสบในรูขุมขนที่เกิดจากตัวMalasseziaได้ด้วยนะครับต่อไปก็อย่าลืมทากันแดดเพื่อป้องกันผิวจากแสง UV อิงจะแนะนำเป็นกันแดดประเภท Mineral นะครับอย่างเช่นใน Mitsumi สีฟ้าตัวนี้เพราะว่าความเป็นแร่ของตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันจะสามารถช่วยดูดซับความมันส่วนเกินได้บ้างนะครับแล้วก็ทำให้ปัญหา Fungal Acne เนี่ยไม่แย่ลงในช่วงตอนเย็นเนี่ยถ้าเกิดคุณต้องทำ Double Cleanse เนี่ยเพื่อเลี่ยงน้ำมันเอาไว้ก่อนนะครับอิงจะแนะนำให้ใช้ Micellar Water อาจจะดีกว่าพวก Oil หรือว่า Balm Cleanser หลังจากนั้นถึงขั้นตอนที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับนั่นก็คือการล้างหน้าด้วยแชมพูที่มี Zinc Pyrithione ทุกคืนจนกว่าจะหายและถ้าหายแล้วเนี่ยก็อาจจะลดลงมาเป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับเพื่อการป้องกันไม่ให้ตัว Malassezia เนี่ยมันกลับมาใหม่หลังจากนั้นอาจจะใช้มาสก์ที่มี Sulfur อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะครับหรือว่าตามที่ผิวเรารับไหวหรือว่าโทนเนอร์กับเซรั่มที่มี Salicylic Acid อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งหรือตามที่ผิวรับไหวเช่นกันอิงอยากเน้นว่าอย่าใช้ทุกอย่างในวันเดียวกันนะครับแล้วก็ให้เริ่มจากความถี่ที่น้อยที่สุดเพราะว่ายิ่งใช้เยอะยิ่งแห้งยิ่งเสี่ยงต่ออาการระคายเคืองนะครับแล้วก็เกราะป้องกันผิวที่ถูกทำลายซึ่งก็จะทำให้ปัญหาเนี่ยมันแย่ลงไปอีกสุดท้ายก็ให้ลงโทนเนอร์อย่างเช่น COSRX ตัวนี้ที่มีน้ำผึ้งแล้วก็ Propolis นะครับอันนี้ก็ใช้ได้ทุกวันเลยจริงๆจะใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นก็ได้เหมือนกันนะครับและสุดท้ายก็จบด้วย moisturizer รักษาความชุ่มชื้นตัวเดิมก็ได้นะครับเอาละครับอิงก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ไอเดียเพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆแล้วสิวผดเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรได้บ้างและมันรักษาต่างจากสิวธรรมดายังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการวินิจฉัยให้ถูกต้องก่อนนะครับเพราะว่าอิงไม่อยากให้คุณใช้แชมพูล้างหน้าโดยไม่จำเป็นนะครับอย่าหาว่าอิงไม่ได้เตือนนะถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้
เพื่อนของคุณด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามอิงได้บน Facebook IG แล้วก็ TikTok นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ